สติที่ไหลต่อเนื่องดับความฟุ้งซ่านและเห็นใจตามความเป็นจริงจากโอวาทของหลวงพ่อชาสุภัทโทผู้สอนธรรมะด้วยภาษาง่ายๆแต่ลึกซึ้งท่านชี้ให้เห็นว่าปัญหาของคนเราไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแต่อยู่ที่ใจที่ไม่รู้ทันตัวเองและทางออกนั้นไม่ซับซ้อนเลยคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอวันนี้อยากชวนทุกท่านลองเงียบใจสักครู่แล้วฟังธรรมะง่ายๆที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของเราไปตลอดกาลคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับความคิดตื่นมาก็คิดทำงานก็คิดก่อนนอนก็ยังคิดบางครั้งยังไม่ทันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงใจก็ทุกข์ไปล่วงหน้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าใจที่ไม่ได้ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้แต่ใจที่ได้รับการฝึกดีแล้วจะนำความสุขมามหาศาลหลวงพ่อชาจึงสอนว่าเวลานั่งสมาธิใหม่ๆนั้นใจจะฟุ้งมากเดี๋ยวก็คิดถึงบ้านเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็อยากกินโน่นนี่บางคนถึงกับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะบ้าแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรให้ดูมันไปให้รู้ทันมันไปอย่าหลงเข้าไปเป็นมันก็แล้วกันเพราะธรรมชาติของจิตที่ยังไม่ถูกฝึกก็เหมือนลิงที่กระโดดไปมาทั้งวันถ้าเราเพิ่งเริ่มปฏิบัติแล้วหวังให้ใจสงบทันทีเราจะผิดหวังง่ายมากการฝึกสติไม่ใช่การบังคับใจให้สงบแต่คือการรู้ทันว่าใจไม่สงบนี่คือจุดสำคัญมากหลายคนเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำให้ไม่มีความคิดแต่ความจริงคือไม่มีใครห้ามความคิดได้แม้จะมีความคิดอยู่เราก็สามารถรู้ทันความคิดนั้นได้เมื่อรู้ทันใจจะค่อยๆถอนตัวออกจากความฟุ้งซ่านเองหลวงพ่อชาเปรียบเทียบสติไว้ได้งดงามมากท่านบอกว่าตอนแรกสติของเราเหมือนน้ำหยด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 รู้ตัวบ้างเผลอบ้างแต่ถ้าฝึกบ่อยๆฝึกสม่ำเสมอสติมันจะเริ่มไหลต่อเนื่องเหมือนสายน้ำไม่ใช่รู้ตัวเฉพาะตอนนั่งสมาธิแต่รู้ตัวตอนเดินตอนพูดตอนกินตอนโกรธแม้แต่ตอนกำลังคิดมากนี่แหละคือสติในชีวิตจริงหลายคนรอให้มีเวลาว่างก่อนถึงจะปฏิบัติธรรมแต่หลวงพ่อชาสอนว่าแม้มีเวลาแค่10 นาทีก็ให้ทำเพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่านานแค่ไหนแต่คือทำต่อเนื่องหรือไม่เหมือนคนปลูกต้นไม้ไม่ได้โตเพราะรดน้ำครั้งเดียวแต่โตเพราะรดทุกวันใจของเราก็เช่นกันถ้าเราค่อยๆรู้ตัวบ่อยขึ้นสติจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเองแล้ววันหนึ่งเราจะเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคือเห็นว่าความคิดทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอารมณ์ทั้งหลายก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปความโกรธมาแล้วก็ไปความสุขมาแล้วก็ไปแม้แต่ความทุกข์หนักที่สุดสุดท้ายก็ผ่านไปเช่นกันนี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความทนอยู่ไม่ได้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเวลาคนเราหลงอารมณ์เราจะรู้สึกว่าฉันกำลังทุกข์แต่เมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นว่ามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจไม่ใช่ตัวเราเป็นความทุกข์แค่เปลี่ยนจากเข้าไปเป็นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูใจก็เบาขึ้นมากแล้วหลวงพ่อชายังเตือนเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือเวลาปฏิบัติแล้วเกิดนิมิตเห็นภาพแปลกๆเห็นแสงเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเกิดประสบการณ์พิเศษท่านบอกว่าอย่าไปหลงมันอย่าอยากให้มันเกิดและอย่าเกลียดเวลามันเกิดเพียงรู้ว่ามันก็เป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะสิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นของหลอกใจบางอย่างทำให้เราชอบบางอย่างทำให้เรากลัวบางอย่างทำให้เราหลงว่าตัวเองเก่งแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าเห็นนิมิตคือเห็นใจตัวเองเห็นความโลภเห็นความโกรธเห็นความยึดมั่นถ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ปัญญาจะเริ่มเกิดการปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยไม่จำเป็นต้องเข้าป่าก่อนไม่จำเป็นต้องมีเวลามากเริ่มจากการรู้ตัวง่ายๆตอนนี้กำลังหายใจก็รู้กำลังเดินก็รู้กำลังโกรธก็รู้กำลังกังวลก็รู้รู้โดยไม่ด่าใจตัวเองรู้โดยไม่ต้องรีบแก้แค่รู้เพราะสติที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมทุกอย่างแต่คือการเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงและเมื่อเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆใจจะค่อยๆวางเองหลายคนพยายามหาความสุขจากโลกภายนอกแต่ยิ่งหาใจก็ยิ่งเหนื่อยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ย้อนกลับมาดูที่ใจเพราะต้นเหตุของทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลกเสมอไปแต่อยู่ที่ความยึดของเราเองถ้าฝึกสติบ่อยๆวันหนึ่งเราจะค้นพบว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการที่โลกไม่มีปัญหาแต่เกิดจากใจที่ไม่หลงไปกับปัญหาท้ายที่สุดนี้อยากฝากข้อคิดสั้นๆจากแนวทางของหลวงพ่อชาไว้ว่าอย่ากังวลว่าใจจะฟุ้งแต่จงกังวลว่าเรารู้ทันความฟุ้งนั้นหรือยังถ้ารู้ทันได้บ่อยขึ้นชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนเองจากคนที่ทุกข์ง่ายจะกลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น
จากคนที่ใจวุ่นวายจะค่อยๆมีความสงบจากภายในและจากคนที่เคยมองหาธรรมะไกลตัวจะเริ่มพบว่าแท้จริงแล้วธรรมะอยู่ในทุกลมหายใจที่เรารู้ตัวขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกค่อยๆดูใจอย่างอ่อนโยนและสม่ำเสมอแล้ววันหนึ่งสติที่เคยเป็นเพียงหยดน้ำจะกลายเป็นสายน้ำแห่งปัญญาที่พาใจเราออกจากความทุกข์ได้จริงเจริญในธรรมทุกท่านครับสาธุ